ครกหวดกระติบกระติบหรือหวดเนี่ยมันมีกลิ่นอะความร้อนใส่หวดใส่กระติบเนี่ย ทำให้ข้าวเหนียวยิ่งหอม สองคนนี้ลองตอบหน่อยดิว่าทำไมเราต้องดันด้นอยากจะถ่ายครกให้ได้ มันไม่มีมันก็ทำส้มตำไม่ได้ รู้สึกว่าเขาเป็นใครรู้ไหมสำหรับเรานะคนอื่นไม่รู้นะ สำคัญเลยนะ สำหรับเราเขาเป็นยายเรา ใช่ใช่ถ้าไม่มีอาม่าก็ไม่มีเรา เลี้ยวกลับปุดโป่งเลี้ยวกลับปุดโป่งปุดโป่งหักปุดโป่งเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวทำไงอ่ะไปดิครับไปดิ เราก็เพิ่งจะมาเห็นหวดหลากหลายก็ตอนเราทำงานเนาะ เฮ้ยตอนเราคิดอะเราคิดว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับส้มตำทั้งหมดอะ หวดด้วยเนาะที่เรา ใช่ ที่เราไป อืม จริงๆแล้วทั้งหวดทั้งกระติบเนี่ยพอเราไปดูหลาย ๆ หมู่บ้านเราจะเห็นว่าวิธีการทำงานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเขาเลือกที่จะแบบมารวมกลุ่มกันทำที่บ้านเดียวเลย แล้วก็มีอุปกรณ์แล้วก็มีงานตามความถนัด ว่าคนนี้เนี่ยใสอย่างเดียวอีกคนนึงสารอย่างเดียว มันไม่ง่ายมันหั่นด้วยมือมันก็ผักให้เราไปเรื่อยๆอีกคนแกจับเดี๋ยวนะของเราเนี่ยเราจะม้วนมาตรฐานคือเวลาใช้เนี่ยมันจะไม่หลุดไม่ยุ่ยที่เรา มีคนมารับถึงที่ ใช่ค่ะเก็บความร้อนได้นานไงเราจะทำเป็น2ชั้นพับครึ่งมันจะเป็น2ชั้นรวมฝาด้วยจะเป็น4ชั้นแล้วมันจะเก็บอุณหภูมิได้นานนะเขาจะไม่ม้วนขอบเวลาเขาเย็บขอบใช่ไหมขอบหัวนะเขาจะไม่ม้วน ทำงานหนักเมื่อก่อนเรารู้จักแต่คำว่าหวดเฉยๆนะ มีมวยด้วย พอเราไปเนี่ยเรารู้จักคำว่ามวย อันนี้มันคืออะไรคะ เขาเรียกว่ามวยเอื้อนมวยเอื้อนหวดก็ได้มวยก็ได้ มวยบ้านเขาคนสกลชาวห้อง มวย เรียกหวดว่าม ห ว วย ด นี่อยากได้อันนี้ เขามีจองหมดแล้ว เขาเหรอ เขาจองไป101นี่ เขาเหรอคะให้เขาได้ที่หลังไม่ได้เหรอคะ เวลา แล้วก็การทำมันเหมือนกับคนที่ฝึกกล้ามเนื้อมาแล้วอะ ขัดบนขัดล่างแล้ว ใช่ แต่ สลับเลย อืม เพราะมันไม่ได้จำเป็นว่าลายขัดจะอยู่ข้างล่างหรือข้างบนเนาะ อืม แล้วตาทำเรื่องสารนี่ตลอดชีวิตไหม ตลอด สารอย่างเดียวเลยใช่ไหม ตลอด แล้วเคยประกวดไหม ไม่เคย เพราะว่าตาทำไม่สวย ตาทำไม่สวยเลยไม่ประกวดเพราะ ตา ว่า รู้ได้ไงว่าตาทำไม่สวย มีแต่คนซื้อว่าย้องสวยๆนะตาทำว่าไม่สวยแล้ว เราเพิ่งจะมีความรู้ว่าเขาเนี่ยทำหวดหรือมวยเนี่ยบางทีเขาสาร2 ชั้น 3 ชั้นนะ ใช่ แล้วเขามีใช้บวบกับไม่ใช้บวบ
เราคิดว่าข้าวเหนียวมันน่าจะมีเหตุผลเนี่ยที่ทำไมข้าวเหนียวมันถึงจะนิ่มหรืออร่อย คือเขาว่ารู้ดี แล้วแต่อุปกรณ์ที่ใช้เลย ใช่ตักตัวก้อนสวยไหมก้อนขัดตัวเริ่มแรกอีหลีเด้นี่กันสิเอาตั้งเริ่มแรกกระจักตัวเร็วกะสิมาสาร ตายายนี่เขาสมมุติถ้าขึ้นลายนี้ตามด้วยลายนี้เขาก็ทำไปพร้อมๆกัน เสร็จแล้วพอจบเรื่องนี้เดี๋ยวไปลายถัดไป เราทำเสื้อเนาะมันจะเหมือนกับว่าบางทีเราใช้ไม้เมตร ใช้ตลับเมตร ใช้สายวัด แต่แกมีวิธีการก้าวคืบ เหมือนตอนเราทำไอ้แพทเทิร์นสำหรับพวกดีคอนอะ มีบ้านหนึ่งเขาเอาไม้ท่อนหนึ่งไม่มีหน่วยวัดอะไรนะ แต่คือไม้ท่อนเนี้หายไม่ได้นะ เหมือนไม้เมตรวัดผ้านะ แต่เขาตัดพอดีเลย มันมีลายกี่แบบนะจริงๆเยอะนะแล้ว ที่เขาใช้จริงๆอะลายสอง ลายสอง แล้วต่อด้วยลายขัด แต่สังเกตป่ะพอไปแต่ละบ้าน บางบ้านลาย ขัดบน ลายสองใหญ่มาก แล้วลายขัดอยู่ข้างล่างเล็ก ๆ บางบ้านเอาลายขัดใหญ่ ๆ แล้วก็มีลายสองอยู่ข้างบน สาเหตุที่เขาใช้ลายแบบลายสองใหญ่ๆเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ชายออกไปทำงานข้างนอกหมด แล้วลายแพทเทิร์นง่ายๆเนี่ยพวกเขาทำได้เองแล้วจบอะไรเงี้ยก็จะไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษ ก็เลยเห็นเป็นลายสอง ใช่ นั่นเลย ป็ เนาะ แล้วก็เป็นแบบที่ต้องการ ห ขอ มู่ งต บ้าน ลาด นี่ก็ลายสองนั่นเลย ลายนี่ถือว่าเป็นลายมาตรฐานใช่ไหมได้สองแล้วมีลายไม่มาตรฐานไหมทำอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ แถวตรงเนี้ยแหละนี่โดนแดดเลย 15 อันได้20 ใบ 15 วันเนี่ยได้20 ใบโดยประมาณแบบนี้นะต้นไม้ไผ่แล้วก็จะไปตัดมาเห็นไหม เขาสารเล็ก ไม่แต่อันนั้นเขาสารกระติบเขาไม่ได้สารไอ้มวยเขาก็เลยทำลายเล็กได้ อย่างใดอย่างห งา นึ่ น ง ออเดอร์เยอะทั้งปีไม่ได้ทั้งปี ทำไม่ทันแสดงว่าได้กำไรเยอะไหม ถ้าคิดค่าแรงก็คือแทบไม่เหลือ คือเรียกว่าถ้าไม่ขี้เกียจอะมีเงินใช้แน่นอน ถ้ามาอยู่หมู่บ้านนี้ถูกไหม แต่เขารับซื้อเราวันละ3 แสดง บา ว่า ท มัน ใบละ3 บาท มันได้อยู่ได้นะ เดือนนึงเราจะได้กี่บาทวะ ความร้อนใส่หวดใส่กระติบเนี่ยได้กลิ่นแล้วนะ เรายังใส่ใบตองที่เช็ดแล้ว เราไม่ได้เอาถุงพลาสติกใส่ในกระติบแต่ว่าห่อด้วยใบตอง ไม่ใช่ห่อให้สวย ห่อให้หอม ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านยังมีความเขาเรียกอะไรชอบกับการอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ใช้อะไรหลายๆอย่างที่เป็นธรรมชาติ รอบตัว อย่างเวลาเขายอมไอ้ตัวที่จะมาสารเนี่ย หวาย หวายเขาก็พูดถึงสี มะเกลือ ว่าสีมะเกลือถ้าอยากได้สีนี้ต้องใช้ตัวนี้ยอมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเรื่องไปว่าแบบใช้สีเคมี คือเราไปแจกโจทย์เขาว่าเราจะขอให้เขาช่วยสารหวดเป็นสีดำเขาบอกว่าเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงสงสัยต้องใช้มะเกลืออย่างเงี้ย ใช่ โครกสองคนนี้ลองตอบหน่อยดิว่า
ทำไมเราต้องดันด้นอยากจะถ่ายครกให้ได้กระทั่งตำพริกก็ไม่ได้แล้วเนี่ย มะละกอดีกับพอดีสอง จริงๆมันเป็นอุปกรณ์อันนึงในการทำส้มตำ อะไรที่เกี่ยวข้องกับส้มตำทั้งหมด มันไม่มีมันก็ทำส้มตำไม่ได้ เราไปครกที่บ้านท่าเตาไหแล้วเข้าไปก็เจอครก โลง เต็มไปหมดเลย เตี้ยๆแบบมุงสังกะสี แล้วก็ พื้นดิน มีอะไรเป็นกองดินกองไม้อะไรอย่างเงี้ย เราเห็นด้วยว่าทุกบ้านที่ทำครกอ่ะจะมีเพิงดินอ่ะ ใช่ เขาเรียกอะไรกองดิน กองดิน ดิน เตรียมไว้สำหรับ น ปั้น แล้วเราก็เห็นนะเขามีดินเนี่ยปั้นเป็นลูกเขาชั่งกิโลเขาก็จะแบ่งเป็น5ไซส์ใช่ไหมแล้วเขาก็จะเอาความไซส์ของเขามันคือน้ำหนักดิน ใช่ 1.5 2.5 3.5 4.5 5.5 แล้วเขาจะทำงานเป็นคู่ หญิงกับชาย หญิงก็จะปั้น แล้วก็กระทุ้งแล้วเอาไปวางไว้ตรง นวดเต็มดิน นี่มันเอกเซรามิกนี่ นวดก่อนแล้ว ใช่ไหม ก็ไล่ไอ้ฟองอากาศเสร็จแล้วก็ไปเตรียมไว้ให้คนที่จะปั้นคนปั้นเขาปั้นอย่างเดียวเลย โคตรโปรเลยอ่ะ อืม คนหนึ่งปั้นได้300 ใบ ครกต่อวัน แล้วเขาได้ใบละ2.50 บาท เอาจริงๆเนี่ย วันหนึ่งได้700 เยอะนะเวลาเขาปั้นครกเนี่ยอย่าเป็นนึกว่ามันนานนะเขาดึงทีเดียวอ่ะ1 นาทีไม่เกิน2 นาทีเสร็จแล้วอ่ะความชำนาญไงมันเป็นทัก ก ษะ ว่าจะได้เร็วแบบเนี้ย ม ใช่ไหมแล้วดูเหมือนกับครกของที่นี่นะครกมันคล้ายกันทุกที่นะ แต่ว่าครกของที่เนี่ยปากหนา สวยเลยอ่ะ กันกระเด็น ไม่สวยเลยอ่ะ อืม นะ แล้วเขาปั้นนี่มืออาชีพนะเขาไม่วัดนะ ดึงออกมาได้สูงเท่ากันทุกใบ แล้วก็เขาเผาทีหนึ่งเนี่ย 2,000 ลูก 3,000 ลูกได้ไหม ได้ขึ้นอยู่กับไซส์ มันจะเป็นเตาเผาอ่ะ ยาวเขาก็เรียกว่าเตาอะไรนะ เตามังก ตะวัน ร กรแล้วไปแอบส่องข้างในด้วย เออ โอ้วางเรียงกันเรียบร้อยเป็นปักเลย เตายาวเกือบ20 เมตรเนาะ เจาะรู ยาว ใช่ไหม มากใช่ แล้วก็มีบางส่วนที่ต้องเปิดทลายออกเพื่อเดินเข้าไปวางครก แล้วตอนที่จะเผาก็จะปิด แต่ก็จะมีรูให้อากาศออก แล้วก็สุมฟืนเข้าไป ฟืนตามช่องต่าง ฟืนยาวประมาณฟืนยาวสูงกว่าตัวเราอ่ะ2 เมตร แต่มี 6 คันรถ ๆ เขาใช้6 คันรถมาสำหรับหนึ่งการเผา แล้ว1 การเผาเขาจะสุมไปเรื่อยๆ ข้ามคืนใช่ไหม ครับ ข้าม ก็ คืน มันจะมีปากทางเข้าใช่ไหมของไฟ อันเนี้ยสุ่มท่อนใหญ่ ๆ ก่อน กี่วันนะ แล้วก็คือเขาก็เลี้ยงไฟให้มันไล่ไปเรื่อย 3 วัน ๆ แล้วก็ไปเติมฟืน ไม่แน่ใจ ตรงจุดตำแหน่งเนี้ยไล่จนเมื่อไหร่ไฟไปถึงปลายอุโมงค์เนี่ย ควัน แล้ว ขึ้น ควันขึ้นก็แปลว่าไฟเนี่ยความร้อนเนี่ยทั่วเตาแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะแบบ เขาสุม หล่อไปเรื่อย อาทิตย์หนึ่งนั้นเผาเนี่ยน่าจะประมาณ ๆ วัน ไม่เกิน 2 วัน ชะลอ 2 แต่สุมใช่ไหม ใช่ แล้วมันจะมีสีที่เขาต้องการด้วยนะ ใช่ไหม อืม แล้วถ้าสีไม่ได้อย่างที่เขาต้องการก็เรียกว่าดีเฟกเรียกว่าเป็นแบบเกรด B มันจะแตกง่าย เกรด B ไม่ถึงไฟอ่ะ แต่ละหมู่บ้านเขามีวิถีคือพวกเนี้ยเขาไม่ได้ทำงานอย่างเดียวเขามีว่าเช้ามาเขาต้องไปดูสวนเขาก่อน ดูไก่ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตามเวลาที่ทุกคนมีเหลือเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนแต่ละกลุ่มแต่ละบ้านก็ขึ้นอะไรของตัวเอง เราก็ได้เห็นถึงเขาเรียกอะไรวิถีการดำเนินชีวิตของเขาในแต่ละวัน ก็ดีนะทำให้เขาเรียกอะไรใน1 วันของเขาเขาสามารถที่จะจัดสรรเวลาให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งวันแล้วก็บางทีเนี่ยไอ้การที่ได้มีเวลามานั่งรวมกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยสาวๆนะมีแต่สาวๆส่วนมาก อย่างหนึ่งที่เราเห็นนะเหมือนความโอภาปราศัยเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยเขาดูน่ารักนะ น้ำตาลปี๊บ
คือจริงๆแล้วถ้ามองนะเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็มีเซนส์ของการอนุรักษ์ แล้วก็คราฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ารุ่นที่มีมา แล้วคิดว่าเขาก็น่าจะอยากที่จะเก็บรักษาและมากกว่านั้นเขาอาจจะอยากพัฒนาให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยคิดว่ามันจะยังอยู่ต่อไปนะ เพราะว่ามันไม่น่าหายนะเพราะว่าในชุมชนเขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับแล้วแม้กระทั่งทำไมเราใช้อย่างที่เราคุยไปตอนแรกว่ามันก็เป็นกลิ่นของไม้ไผ่กลิ่นของธรรมชาตินะครับการที่จะไปเอาหม้อหุงข้าวกดปึ้งมันเด้งนะครับมันก็ไม่มีกลิ่นพวกนี้ ทดแทนไม่ได้ ทดแทนไม่ได้ เขาทำแล้วเขาใช้เอง ซึ่งน่าจะหมดยาก ใช่ เพราะเขาจะนึ่งข้าวเหนียวยังไงอะใช้ทุกวัน มันอาจจะเปลี่ยนแพทเทิร์นเปลี่ยนเชฟ ไปตามการเวลาเนาะยกให้ครกกระติบหวดสากอะไรพวกนี้ คนสำคัญเลยนะ สำหรับเราเขาเป็นยายเรา เขาเป็นคนสำคัญนะ เขา เนี่ เป็นอาม่าของเรา ใช่ถ้าไม่มีอาม่าก็ไม่มีเรา รู้สึกว่าถ้า ไม่มีครกก็ไม่มี ถ้าไม่มีครกกับกระติบกับหวดเนี่ยไปไม่ถูกเลยอะ